สวัสดีครับบ่าวนนท์สวัสดีครับทีมงานป่าอินทผลัมครับอันนี้ฝนตกครับเข้ามาหลบฝนครับนะครับที่หลบฝนครับฝนตกแดดออกครับวันนี้เรามาแต่งหนามอินทผลัมนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมการแต่งหนามอินทผลัมครับลมก็แรงครับฝนก็ตกแต่ช่วงเช้าครับฝนครับการแต่งหนามอินทผลัมครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนครับที่นี่ใช้บันไดนะครับครับลมก็แรงครับยังไม่กล้าขึ้นครับยังกลัวอยู่ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูครับเราตัดหนามเพื่ออะไรครับช่วยตอบหน่อยครับเราตัดหนามทิ้งเพื่ออะไรครับเพื่อง่ายการทำงานนี่ครับเป็นยากนะครับลมก็แรงมานั่งได้ขึ้นมาทำงานนี่ครับอินทผลัมจะมีหลายขั้นตอนครับในการทำมันเก็บบวกไม่เอาน้ำบวกเราต้องแต่งตัดหนามออกผลิตไม่ได้ครับมีดก็ต้องคมครับถ้าไม่คมก็จะเป็นนี่ตอเป็นเตี้ยนครับระวังจะให้โดนดอกครับตัดมีดโดนดอกก็ไม่ได้นะครับถ้าโดนดอกมันในดอกจะเน่านะครับดอกตัวนี้ครับจะเป็นเชื้อราครับฝนตกมาออกเป็นเชื้อราภาพชัดไม่ชัดไงก็ต้องขออภัยด้วยครับใส่แว่นตาด้วยเราต้องใส่แว่นตากันหนามกระเด็นเข้าตาครับมันจะทิ่มตาเราแต่งหนามตัดหนามเสร็จเราก็จะมีการพ่นดอกครับขั้นตอนต่อไปการผสมดอกครับดึงออกมาเตาะลงไปครับน้ำล้อรถไถยังรั่วครับดูกันไปเรื่อยครับดูกันยาวๆครับต้นนี้ครับครับลมเข้ามาครับลมก็แรงครับอันตรายครับเราต้องเกาะดีๆครับมือหนึ่งถือมีดอีกมือหนึ่งก็จะถือจับกิ่งอินทผลัมไว้ครับเพื่อความปลอดภัยฝนก็จะตกอีกแล้วครับครับดูขาวฝนครับมืดไหมแล้วครับ
ถ้าไม่ทำก็จะไม่ได้เงินครับ เราก็ต้องมาครับแรงงานอิสราเอลครับ ครับอิสราเอลครับ มาอยู่อิสราเอลจะ5 ปีเป็นยังไงบ้างครับ เป็นบ้าแล้วครับบ้าแล้วครับ ทางบ้านก็อยู่ดีอยู่ครับส่งเงินให้ทางบ้านครับมันไปอย่างนี้เหรอครับไปอย่างนี้เหรอครับ ครับตายไปเรื่อยๆครับข้ามไปเจอกิ่งเจอก้านครับลมก็แรงครับดูครับ นี่นะครับ ดูครับดูความแรงของลมครับมือต้องเหนียวนะครับมือไม่เหนียวมาไม่ได้นะครับ เหตุผลมือไม่เหนียวมาไม่ได้เพราะอะไรครับ ต้องกินข้าวเหนียวเยอะๆครับห้ามล้างมือ ครับได้ไปครึ่งต้นแล้วครับ มือนะครับไม่งั้น ต้นหนึ่งก็จะใช้ประมาณ20 นาทีครับ นั่นลื่นนะครับจับกินลื่นนะครับกินข้าวเหนียวห้ามล้างมือนะครับ ต้องตัดแปรเซาะไปเรื่อยครับระวังอย่าให้มันต่ำมือครับมันจะปวดครับครับปีนี้ดอกออกเยอะครับดูนะครับครับเยอะกว่าปีที่แล้วครับจากกำลังออกก็มีครับออกเล็กๆน้อยๆก็ยังมีครับข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูไปเรื่อยนะครับจะมีช่วงการผสมดอกผมจะลงต่ออีกครับอีกคลิป ฝนจะมาอีกแล้วครับ ทำงานก็แข่งกับเวลาครับครับหนุ่มชัยภูมิครับ ข้าวเหนียวห้ามล้างมือเลยพี่น้องเอ้ย สิ้นปีก็กลับแล้วครับสิ้นปีก็ครบแท็กแล้วครับหนุ่มชัยภูมิรวมทั้งตัวผมด้วยครับรวมทั้งคนถ่ายคลิปด้วยครับครบแท็กแล้วครับสิ้นปี ข้าวเหนียวห้ามล้างมือเด้อกินข้าวเหนียวน ายจ้างไม่อยู่เราก็สามารถถ่ายได้ครับถ่ายเพื่อเป็นแนวทางในเป็นความรู้ครับแต่ฝนก็ตกไม้แล้วครับครับหนุ่มอุดรครับใกล้ๆหน่อยครับผมหนุ่มอุดรครับเขยโคราชครับหนุ่มอุดรเขยโคราชทางนี้ก็จะเป็นหนุ่มสุรินทร์ครับโอ้หนุ่มศรีสะเกษเหรอหนุ่มศรีสะเกษครับ เปลี่ยนคนรูปรอ ครับ เนี่ยไม่มี ครับจะ10 ต้นแล้วครับเหลืออีก3 ปีกก้านครับนี่ครับครับการเหยียบครับก็ต้องเหยียบไว้แบบนี้ครับกันตกครับกันมันพลาด
ยังไงก็ช่วยกดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะครับกดซับสไครต์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ